ตาตรึอันยิ่งใหญ่หนึ่งในสถานที่ที่งดงามที่สุดของประเทศโปแลนด์แต่ทุกคนรู้ไหมคะว่าที่นี่มีทะเลสาบกลางหุบเขาที่ทั้งสวยลึกลับและเงียบจนน่าขนลุกหนึ่งในความเงียบนั้นซ่อนบางอย่างที่ไม่เคยจากไปวันนี้กระต่ายก็จะพาทุกคนไปที่นี่กันค่ะนี่คือชาเนอร์สตาฟกองเชียนิโชวุหรือที่คนในท้องถิ่นเรียกกันว่าสระดำทะเลสาบต้องมนแห่งเทือกเขาตราตรึ Where? Zakopane? สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่กระต่ายเวิลด์นะคะเที่ยวไปเล่าไปค่ะก็ไม่รู้ว่าเป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้วนะคะที่กระต่ายกับซิกกี้เนี่ยได้เดินเขาที่ตราตรึกันการเดินทางเราก็สามารถไปได้หลายวิธีค่ะทริปนี้เราก็เลือกที่จะขับรถยนต์จากเมืองหลวงวอร์ซอไปยังสโกปาเน่ซึ่งเป็นเมืองที่อยู่เชิงเขาตราตรึนะคะใช้เวลาประมาณ5 ชั่วโมงครึ่งค่ะตราตรึเนี่ยได้รับฉายาว่าเป็นจิตวิญญาณของยุโรปกลางที่ยังมีลมหายใจซึ่งตราตรึเนี่ยเป็นภูเขาที่สูงที่สุดในประเทศโปแลนด์ค่ะช่วงที่กระต่ายมาเนี่ยเป็นช่วงเดือนเมษายนนะคะเป็นช่วงที่หิมะเนี่ยกำลังละลายด้านล่างอากาศก็จะเย็นสบายค่ะประมาณ13 องศาแต่ด้านบนเนี่ยยังมีหิมะปกคลุมอยู่นะคะบางเส้นทางเนี่ยก็จะลื่นแล้วก็ต้องระวังเป็นพิเศษค่ะส่วนใครที่กลัวลื่นก็ใช้ก้นถลายลงมาแบบกระต่ายได้เลยค่ะวันนี้เราก็จอดรถกันที่คูสึนิเซนะคะเพื่อจะเริ่มต้นเดินไปยังจุดพักที่มูโรวาสเนียสใช้เวลาในการเดินเนี่ยราวๆ2 ชั่วโมงครึ่งค่ะซึ่งระหว่างทางเดินขึ้นไปนะแล้วเราก็จะได้เจอกับบรรยากาศของธรรมชาติที่สวยงามมากๆเลยนะคะแล้วก็ช่วงที่เวลาที่เราเดินไปเนี่ยต้องบอกว่าก็รู้สึกเหมือนมีบางอย่างกำลังรอเราอยู่นะคะมูโรวาเนียสเนี่ยเป็นจุดพักของนักเดินเขาที่เปิดให้บริการตั้งแต่ปี 1925 จนถึงปัจจุบันค่ะก็เกือบ100 ปีแล้วนะคะแล้วก็ที่นี่เองก็คือต้นทางของตำนานเลยก็ว่าได้เมื่อนานมาแล้วมีนักเดินทางหนุ่มค่ะได้เดินทางมายังที่พักนี้คนเดียวในค่ำคืนนั้นเขาได้เจอกับหญิงสาวคนหนึ่งหลังจากนั้นเนี่ยเธอชวนเขาเดินต่อไปยังทะเลสาบค่ะซึ่งใช้เวลาเดินประมาณ40 นาทีเขาตามเธอไปจนถึงสระดำที่น้ำเนี่ยกลายเป็นน้ำแข็งแล้วก็มีหมอกปกคลุมอยู่หนาแน่นเธอหันมายิ้มแล้วหายตัวไปต่อหน้าต่อตาราวกับว่าหมอกเนี่ยกลืนกินเธอไปทั้งตัวเขาพยายามตามเธอไปค่ะจนล้มลงหมดสติมีคนมาเจอเขานอนนิ่งอยู่ริมสระโดยที่ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นและอีกเรื่องนึงนะคะเป็นที่พูดถึงกันอย่างกว้างขวางของเหล่านักเดินทางแล้วก็นักถ่ายภาพที่ได้มาเยือนตำนานเล่าว่าเคยมีหญิงสาวจากสโกปาเน่คนหนึ่งหายตัวไปที่นี่ในฤดูใบไม้ผลิเธอเป็นคนเงียบๆค่ะเธอเดินเข้ามาจนถึงที่สระดำจากนั้นหญิงสาวก็กระโดดลงไปพร้อมกับความรักที่ไม่สมหวังมีคนพบรองเท้าของเธอใกล้สระดำแต่ไม่มีร่องรอยใดๆบางคนบอกว่าทุกฤดูใบไม้ผลิเงานั้นจะกลับมาบางคนบอกว่าในวันที่เงียบสงัดเธอก็จะลุกขึ้นมายืนอยู่เหนือขอบน้ำมองหาคนรักที่ไม่เคยกลับมาหาปี 1972 นะคะมีนักเดินป่าคนหนึ่งหายไปหลังจากตั้งเต็นท์ใกล้สระดำกล้องของเขาเนี่ยถูกพบอยู่ริมโขดหินคนก็เปิดดูกันก็เห็นภาพสุดท้ายที่ถ่ายเนี่ยคือเงาที่ไม่ใช่เงาของเขาค่ะเขาบอกว่าคนท้องถิ่นเนี่ยเชื่อว่าสระดำมีวิญญาณผู้เฝ้าดูถ้าใครมองเงาตัวเองนานเกิน3 วินาทีตอนพระอาทิตย์ตกดินเนี่ยจะเห็นอีกคนยืนอยู่ข้างหลังในน้ำแม้จะไม่มีใครกล้ายืนยันนะคะแต่ทุกคนที่เคยมาที่นี่ก็จะรู้สึกเหมือนกันหมดค่ะอีกทั้งยังมีนักเดินทางหลายคนบอกว่าภาพที่พวกเขาถ่ายที่เนี่ยมักติดเงาที่ไม่มีใครเห็นตอนถ่ายบางคนมีรอยคล้ายกับมือค่ะแตะอยู่บนผิวน้ำแข็งบางคนบอกว่าเงานั้นเนี่ยสะท้อนให้เห็นเฉพาะคนที่มีอดีตบางอย่างเท่านั้นและมีบันทึกเล็กๆนะคะจากปี 1970 จนถึงปี 1980 เนี่ยเขาว่ากันว่านักเดินทางบางกลุ่มที่เชื่อเรื่องพูดผีปีศาจเนี่ยเขาจะวางกิ่งไม้และก้อนหินเล็กๆข้างทะเลสาบเพื่อขอให้คุ้มครองก่อนจะเดินต่อไปค่ะและอีกจุดหนึ่งนะคะก็คือบริเวณคาฟซึ่งใกล้สระดำเป็นทางแยกขึ้นโคเซียเลสค่ะเขาว่ากันว่ามีนักเดินเขาในอดีตเนี่ยเคยตั้งเต็นท์บริเวณนั้นแล้วก็ฝันเห็นขบวนศพเนี่ยเดินผ่านแบบไร้เสียงนะคะ
ตื่นขึ้นมาก็จะพบว่ารองเท้ากระเป๋าถูกจัดเรียงเหมือนมีอะไรเดินผ่านเขาเรียกที่นี่ว่าทางผีผ่านนะคะแล้วก็ไม่เคยมีใครเนี่ยนอนตรงนั้นอีกเลยกระต่ายบอกได้เลยนะคะว่าที่เนี่ยคือหนึ่งในสถานที่ที่สวยงามที่สุดที่เคยไปมาเลยแต่ว่าตอนที่นั่งชมวิวอยู่นั้นน่ะก็จะรู้สึกเหมือนมีคนมองจากอีกฟากของน้ำแข็งนะคะแต่ว่าพอหันไปเนี่ยก็คือไม่เห็นใครค่ะทีแรกก็คิดว่าคิดไปเองคนเดียวหรือเปล่าที่ไหนได้ซิกกี้ก็สะกิดบอกเธอรู้สึกเหมือนกันไหมฉันรู้สึกเหมือนมีใครมองมาจากไกลๆที่ไกลๆนู่นถึงเรื่องเล่าจะหลอนแค่ไหนนะคะแต่ธรรมชาติที่เนี่ยยังคงความสวยงามเกินคำบรรยายเลยจริงๆถามตัวเองสักหนึ่งคำถามแล้วกันค่ะถ้าเป็นคุณเนี่ยคุณจะกล้ายืนริมสระแล้วมองเงาตัวเองตอนพระอาทิตย์ตกดินเกิน3 วินาทีไหมคะส่วนกระต่ายเนี่ยคำตอบคือไม่กล้าค่ะวันนี้กระต่ายก็ได้พาเพื่อนๆมาเจอกับตำนานอีกบทที่ซ่อนอยู่ในธรรมชาตินะคะไม่ว่าจะเป็นจริงหรือไม่อะค่ะแต่ว่าทุกตำนานเนี่ยคือส่วนหนึ่งของการเดินทางขอบคุณทุกคนที่ติดตามและรับชมนะคะถ้าเกิดว่าคุณชอบการท่องเที่ยวพร้อมกับฟังเรื่องราวตำนานลึกลับแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือกด Subscribe ให้ด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่ในวันศุกร์หน้าค่ะ 19 นาฬิกาบ๊ายบาย How many hot wine you drink already? No? It's the first one that First I one? just What about those? this is empty glass I see.